เรียกได้ว่ากำลังมาเลยนะเพลงนี้กับ ICU ค่ะจากคู่แฝด OA ก่อนหน้านี้ไม้อ่อยไฟด้วย แล้วตอนนี้พร้อมแล้วล่ะรู้จักพร้อมหรือยังคะที่จะเจอกับคู่แฝด OA เอาล่ะปรบมือดังๆนะคะต้อนรับคู่แฝด OA มาเวลสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจนหน่องด้วยค่ะสวัสดีคุณนะครับที่ฟังกันอยู่ทาง 94.5 ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็สำคัญมากๆด้วย ฟังกันได้ทั่วทั้งประเทศไทยกับครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรากำลังกระต่ายใช่แล้วก็ทั่วโลกด้วยผ่านทางอะไรครับแอปพลิเคชันเข้าไปเลยดาวน์โหลดที่ LOOKTUNG ส่งไปเมืองนอกได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้นะครับเรานั่งคุยกันนะกับศิลปินที่จะมาเรียกว่ามาเยี่ยมเยือนกันนะครับที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราในทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกว่าหลายคนว่าจับตามองแล้วก็ต้องบอกว่าจับตามองของการกลับมาของเขานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวสูงขึ้นในทุกๆวันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าติดลมบนกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่แฝด OA นะครับวันนี้มานั่งกันตอนทักทายเป็นทางการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอครับนี่ครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ทำให้พวกเราได้กลับมาอีกครั้งจากการเพลงเราเป็นไม้ไฟไฟต่อด้วย ICU นะครับถือว่าได้รับแรงตอบรับจากดูดีมากครับตอนนี้ยอดวิวก็40 ล้านแต่ว่าตอนนี้ทะลุไป100 กว่าล้านแล้วอันนั้นติดลมบนมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับการพอเราต้องเปลี่ยนเพราะจริงๆผมจำได้คือถ้ามา OA เนี่ยเราจะได้ยินแบบว่าสไตล์แบบหมอลำหน้าเวทีมาก่อนผมเห็นขับมาแบบเขาเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวดูการแต่งตัวก่อนเห็นไหมอันนี้มาแบบลุกออกแบบวัยรุ่นนิดนึงวัยรุ่นเปลี่ยนแนวเลยจริงๆแล้วยุคสมัยมันเข้ามาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของเพลงดนตรีนะครับเราก็จะทำยังไงว่า6 ปีที่แล้วที่ก่อนหน้านี้6 ปีนะครับ6 ปีใช่ไหม6 ปีเนาะ6 ปีที่หายไปเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงเขาก็เปลี่ยนกันไปตามยุคตามนักร้องก็เกิดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดถูกจริงเลยเราเป็นนักร้องยุคเก่าๆเนี่ยรุ่นเก่าๆนะครับที่เราหมอลำลูกทุ่งอีสานแท้ๆขนาดแท้เนี่ยลูกทุ่งขนาดแท้อีสานไม่ใช่อีสานเลยลูกทุ่งมันเปลี่ยนแนวมานะครับแล้วก็ผมก็เลยลองเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้น้องเขาช่วยด้วยนะครับหรือน้องเต้ยที่บริในส่วนของเพลงไฟนะครับก็ได้ฟังมิโลดี้เหมือนลูกทุ่งสตริงนะสตริงอีสานประมาณนี้มันเข้าเว้ยแล้วก็ในส่วนของคำมันกินใจเอาเพลงนี้แหละแล้วก็พยายามเคลียร์มิโลดี้แล้วก็คำต่างๆแล้วส่วนรวมของเพลงให้ลงตัวก็เลยเกิดเป็นไม้ไฟไฟเห็นความตั้งใจของการทำงานอย่างนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ในคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ช่วยสารภาพกันมาตรงๆว่าเข้าไปฟังใน YouTube ประมาณคนละกี่รอบคนละหลายๆรอบผมเชื่อว่าสำหรับตัว OA นี่กี่รอบไม่ศิลปินเขาคงฟังเขาคงกันกรองของเขาแล้วแต่ผมเชื่อว่าพอเนื้อหามันแบบแหมกินใจอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนที่เข้าไปดูเนี่ยลองนั่งดูคอมเมนต์หลายอย่างสำหรับเพลงผมก็นั่งอ่านนะผมก็เชื่อว่าศิลปินคงนั่งอ่านด้วยแหละอ่านทุกวันใช่ป่ะอ่านใช่ป่ะคือเข้าไปกดไลค์ทุกวันวันละ10 14 20 21ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์นะฮะเข้าไปอ่านเป็นคอมเมนต์ที่ออกมาในแนวบวกหมดนะครับคนชอบแล้วก็เขาจะอินของเขาอ่ะเขาก็จะคอมเมนต์มานะครับตายแน่กูโทษนะตายแน่กูวันนี้ฟังเพลงนี้แล้วประมาณนี้คือมันเข้ากับชีวิตโดนตอนนี้หลายคอมเมนต์มากเลยนะครับผมเพลงเขายังโดนวันนี้ได้บอกว่าเป็นที่ว่าเป็นกระแสที่กำลังมาในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับแล้วตัดสินใจมาเปลี่ยนเนี่ยจริงๆมันน่าจะปรับไม่ยากกับการทำงานในการร้องเพลงเป็นสไตล์แบบนี้ก็โดยเรามีพื้นฐานอยู่แล้วในการร้องเพลงนะครับแล้วก็แค่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้มันดูแปลกจากเดิมครับถ้าจะร้องคนแนวเดิมมันก็จะเหมือนแนวเดิมแล้วก็เปลี่ยนเอาลูกแนวของไทยทั้งหมด
เข้ามาสุขสันต์ด้วย เห็นไหมคุณได้ยิน มี แบบ ว้าวเข้ามา หลังๆเราได้ยินอย่างนี้เยอะนะ อยากฟังอยากฟังผู้แปดโอเอร้องแบบสตริง สตริงนะฮะ มีแต่พอจะแบบร้องได้แบบเป็นสไตล์แบบสตริงไหมก็มี นิดนึงก็ได้อยากฟัง เอา ว่าเดี๋ยวถ้าเกิน4ห้องเลย ไม่อยากอะไรปลอบใจอ่ะ จังหวะปลอบใจ ใช่ ไม่ต้องการอะไรปลอบใจ ไม่ต้องการอะไร เจ้าทิ้งอายดึงใจไว้บ่อยู่ก็แค่อยากหูจากปากสักคำทำเป็นรำคาญที่ไอ้ถามก็แค่ความใจ โอเค ก็ยังเป็นเอ เอก อ ลักษณ์ ก็เป็นสไตล์ของ ก็ เขาอ ยัง ยู่ เป็นสไตล์ของเขาอยู่ก็คือร้องเพลงอะไรก็จะแบบเป็นสไตล์ของเขาเอง บอกว่าจริงๆแล้วบอกว่ายอดวิวสูงๆอย่างนี้จริงๆแล้วผมสังเกตอยู่วันหนึ่งผมก็จะถาม ครับ เพลง ICU เนี่ยครับถ้าเราเข้าไปดูใน YouTube ภาษาที่อักษรที่ใช้เนี่ยทำไมใช้อักษรเป็นอักษรแบบของทางฝั่งลาว ฝั่งลาว เออ คือเรามีแฟนคลับฝั่งโน้นด้วย ใช่ อ๋อ มีแฟนคลับฟังเราด้วย ครับ ก็จะ ให้เขา เข้า เข้า ใจ ใจ ง่ายขึ้นว่า ICU แล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยมันเป็นภาษาอีสานโดยขนาดแท้ ครับครับ แล้วก็ เห็นไหมคุณเห็นไหมล่ะ นะฮะ ใช่ อันนี้คู่แฝด ใช่อันนี้ ICU อ๋อ เดี๋ยวเอาเสียงไงนะเอาเหรอมีเอาเสียงด้วยเหรอ ไม่เขาออกเสียงตามไอ้นี่ อ๋อตามนี่เหรอ ตาม แหมเราก็เชื่อนะเราเชื่อคนง่ายนะ ไม่รู้ว่าเล่นแบบนี้ได้เดี๋ยวจะหาให้เล่น ใช่ไหม แล้วอ่านให้จบด้วยนะ อ๋อคือก็เอาใจที่ฝั่งทางประเทศลาวด้วยที่เขาฟังเพลงเป็นไงครับแฟนคลับเป็น ได้รับการตอบรับดีมาก แล้วก็วันที่ 7 เดือนหน้านะครับ ข้ามไปฝั่งทางสวรรค์เขตนะครับร้านอาหารชาคำทั้งหมดแล้วเขาบอกว่าเจ้าของร้านว่าพี่น้องชาวสปปลาว มารอเวตั้งแต่4 โมงเย็น โอ้โห บ่าย 3 4 โมงเย็นบอกว่าต้องรีบมานะทำไมครับแฟนขับมารอตั้งบ่าย 3 4 โมงเย็นนั่นแหละร้านอาหาร เราเล่นกี่ทุ่ม เล่น2 ทุ่ม เห็นไหมเขามารอ เขาก็ตั้งใจมารอบางทีมาช้าไม่ได้ที่นั่งหน้าไม่ได้เจอศิลปินที่เขาชอบเป็นหนูก็พอ ต้องบอกว่าแบบมีตอนนี้คนเริ่มรู้จักไม่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นไงครับงานโอ้โหนี่กลับมาแบบเต็มแบบว่าแบบคิดไว้ว่าจะได้ตอบรับมากขนาดนี้ ไม่ได้คิดเลยครับ คืออยากเปลี่ยนตอนแรกคือมองว่าอยากเปลี่ยนเฉยๆหรือเปล่าครับอยากเปลี่ยนแนวร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยตลาดด้วยอะไร ตลาดด้วยครับตลาดมันบังคับให้เราต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะอยู่อย่างเนี้ยใช่ไหมครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนลองดูแล้วก็หลายๆคนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็พี่ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ นะ ถามพี่ยังถามพี่ ทำได้ เพราะว่าจริงๆศิลปินที่ผมเชื่อว่าจริงผู้แปดโอเอเนี่ยเราก็จะได้ยินที่บอกว่าเป็นสไตล์หมอลำหรืออะไรเงี้ยก็จะยังมีสไตล์ของความเป็นลูกทุ่งแบบลูกทุ่งเลยอีสาน ก็ยังมี แต่พอมาขยับเนี่ยศิลปินบางคนเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากและอาจจะแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกว่าพอตรงนี้มีแรงเชียร์หรือว่าคนในวงการผลักดันสนับสนุน ถึงยุคนี้มันต้องปรับตัวยุคที่ศิลปินทีแบบต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัยข้อแรกเพื่อความอยู่รอด จะดูตลอดเพราะว่าศิลปินต้องขึ้นมาเยอะอินดี้นี่เยอะมากเลย อยากจะให้ย้อนสักนิดสักหน่อยได้ไหมครับในยุคนั้นที่เราจำคู่แฝดโอเอได้แบบเป็นสำเนียงอะไรยังไงร้องสักท่อน2 ท่อนให้หายคิดถึงกันหน่อยยุคนั้นหมอลำหน่อย พี่น้องเกิดมาเตี้ยตำต่อยตำเตี้ยมาเรียกคนจักไปแล้วสิสนเนี่ยเขาเป็นคนเตี้ยมือเลยคิดอยากหาคนมาเฟียเพราะสิได้บอเนาะประมาณนี้ครับคือแบบเป็นคำอะไรบทก็คือพญาอีสาน พญาอีสานรู้จักไหมคุณรู้จักไหมพญาอีสาน พี่หยา พญา ก็เหมือนกรอนน่ะกรอนลำอีสาน มันสังขยาอยู่ อ๋อไม่สังขยา คนละอย่างพญากับสังขยา น้องเกิด เกือบจะเชื่อแล้ว ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนกรอนลำ ครับผม ในนี้แหละเขาเป็นกรอนลำ เป็น ของเขา ลำเกินคำเกิน ก่อน เข้าเพลง เป็นกรลำของเขาก็คือเป็นสไตล์ที่หลายคนคุ้น อัน เค นี้ ยว่า น้ำตาบักเตี้ยก็จะมี150,000อีก น้ำตาบักเตี้ยขำนะมา อ๋อเกิดมาเตี้ยตำต่อยตำเตี้ยมาเลยคนจักไปแล้วสิสนเนี่ยเป็นคนเตี้ย เตี้ยมาก มือลีเลยอยากหาคนมาเฟียเพราะสิได้บอเนาะ อันนี้คือแบบเป็นพระเจ้าพญาแบบเป็นพามันเป็นสัม เหมือน พันธ์
คำบ่นนะเหมือนคำพู เออ ดเหมือนเพลง สัมผัสมันไปนะครับผมเจอหลายคนที่อยู่ว่าอยู่ในภาคอีสานตอนเนี้ยฟังกันอยู่ได้ทั่วประเทศแหละ ใช่ เขาจะเข้าใจ เขาจะ เขาจะเข้าใจนะ ก็ ค จะมี รับ ของ150,000อีกด้วย อ่า ของ150,000ก็จะเป็น เป็นเมโลดี้ได้ไหมครับ นะ ร้องมาเป็นเมโลดี้ได้ไหมครับร้องได้นี่ใช่ไหมร้องได้นิดนึงไหม ได้ครับ สักหน่อยเอาเป็นแบบเมโลดี้เป็นเพลง ข้าดองน้องนางนั้นตั้งแสนปลาย จะหาที่ไหนมาให้นวลน้องกันนะอันนี้ ค่าดองนี่คือเหมือนค่าแบบค่าตัว ค่าสินสอด ค่าสินสอด แต่จะมีคำเกินเหมือนกันเหมือนดาบเตี้ย คำเกิน คำเกินพี่น้องอยากง่ายขายเขาก็เพราะว่าถามพอก็มีล่าสีก็มาจับทำยังกับขืนฟื้นสิเป็นของผู้สาวเขาผันว่ามาแพงโพด แปล นี่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันแรปอ่ะ เหมือนแรปให้เขาร้องแรปได้ แรปอ่ะ แต่อีสานเขาก็จะมีถ้าบอกว่าถ้าร้องเร็วๆอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนแรปแล้วคล้าย อันที่พูดจะใช้เป็นถ้าเป็นสำเนียงภาษาก็ พี่น้องอ่า ทุกอยากง่ายขายเขากับพ่อถามพอกับบ่มีล่าสีกับบ่จับทำยังกับบ่ขึ้นฟื้นสิไปขอผู้สาวเขาเพิ่นห้องมาแพงโพดห้องมาแสนหามันบ่ขาแต่พีเด้อมันขาพอแม่พี่อยู่แล้ว อุ้ย คุณรู้หรือเปล่านี่ ประเด็นคือผู้ชายคนนี้โจรทำอะไรก็ไม่จะคืนสักที วันนี้บอกว่ามีคนที่นั่งชมเราอยู่ในหน้าของไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ก็จริงสามารถฝากคำถามกันไว้ได้นะครับทักทายกันวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีแต่เฉพาะ OA มาอย่างเดียว วันนี้มันบอกว่าต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าเหมือนแบบยอดวิวอินดี้แบบนิดหนึ่งวิวสูง เรื่องของแบบว่าเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนคือเวลาเพลงจะดังก็ดังทางทีวีเดี๋ยวนี้โซเชียลยูทูบโซเชียลมีเดียทำให้ศิลปินทุกคนแบบอยู่ดีจากใครก็ไม่รู้ บางท่านดังเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันวันนี้เรามีเสริมทัพอีกคนหนึ่ง ได้ มาด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมา ค่ะตอนนี้พักกันแป๊บนึงนะคะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ